เสียงธรรมชาติตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆแต่แดดยังจ้ามากครับฤดูกาลนี้นี่ป่าข้างบ้านครับ ป่าข้างบ้าน นกมันจะโต้ตอบกันครับ เป็นกลุ่มๆไปฟังเสียงครับตุ่มใกล้ตุ่มไกลน่าจะสื่อเป็นการสื่อสารของพวกสัตว์ชนิดเดียวกันครับ